ทุกเช้าที่คุณหยิบขนมปังไข่หรือกาแฟขึ้นมาคุณอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยว่าอาหารเช้าที่วางอยู่ตรงหน้ากำลังถูกกำหนดราคาโดยจุดเล็กๆบนแผนที่โลกที่ชื่อว่าฮอร์มุสและเมื่อจุดเล็กๆนั้นเกิดสะดุดลงโลกทั้งใบรวมถึงโต๊ะอาหารเช้าของคุณก็จะถูกสั่นสะเทือนตามไปด้วยวันนี้เราจะพาคุณเดินทางจากจานอาหารเช้าในบ้านของคุณไปจนถึงเส้นเลือดใหญ่ของโลกที่กำลังทำให้ของกินทุกอย่างแพงขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Now or Never TH นะคะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสำรวจโลกกับเราในวันนี้ค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าอาหารเช้าของเราเชื่อมกับโลกอย่างไรบ้างอาหารเช้าบนโต๊ะเชื่อมกับโลกมากกว่าที่คุณคิดเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่ามื้อเช้าที่ดูเรียบง่ายตรงหน้าเราจริงๆแล้วอาจจะเดินทางไกลกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ลองมองดูขนมปังแผ่นนี้ดูสิคะกว่าจะมาเป็นแผ่นนุ่มๆให้เราทาแจมแป้งสาลีเหล่านี้อาจเดินทางข้ามทวีปมาจากแผ่นดินคนละซีกโลกบางประเทศมีหน้าที่ปลูกบางแห่งเชี่ยวชาญเรื่องการโม่และอีกหลายท่าเรือที่ทำหน้าที่ส่งต่อจนสุดท้ายมาบรรจบกันเป็นขนมปังแผ่นเดียวในมือของคุณค่ะแม้แต่ไข่ดาวฟองเล็กๆที่ดูเหมือนเป็นของใกล้ตัวแต่เบื้องหลังกลับซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะเพราะไข่หนึ่งฟองแลกมาด้วยการจัดการมหาศาลทั้งอาหารสัตว์ปุ๋ยบำรุงดินและพลังงานที่ขับเคลื่อนในทุกขั้นตอนกว่าจะหล่นลงบนจานใบสวยของเราค่ะปิดท้ายด้วยกลิ่นหอมๆของกาแฟแก้วโปรดเมล็ดกาแฟส่วนใหญ่ไม่ได้โตในสวนหลังบ้านเรานะคะแต่มันต้องล่องเรือข้ามมหาสมุทรผ่านการคัดสรรจากหลายมือหลายประเทศเพื่อมาเติมพลังให้เราในยามเช้าเห็นไหมล่ะคะว่าอาหารเช้าไม่ใช่แค่เรื่องในครัวเรือนแต่มันคือผลลัพธ์ของห่วงโซ่อาหารโลกที่ร้อยเรียงกันไว้อย่างซับซ้อนกว่าที่เราคิดมากเลยทีเดียวค่ะและวัตถุดิบทั้งหมดนี้ต้องพึ่งพาเส้นทางเดินเรือของโลกหนึ่งในนั้นคือฮอร์มุสที่เรากำลังพูดถึงต่อไปค่ะฮอร์มุสคืออะไรทำไมจุดเล็กๆนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นช่องแคบฮอร์มุสกว้างประมาณแค่39กิโลเมตรเท่านั้นค่ะแต่มันเป็นเส้นทางที่น้ำมันและก๊าซธรรมชาติของโลกจำนวนมหาศาลต้องเดินทางผ่านน้ำมันโลกประมาณ 20% ต้องผ่านฮอร์มุสก๊าซ LNG จำนวนมากที่สุดในโลกก็ผ่านที่นี่ค่ะรวมถึงวัตถุดิบสำคัญที่สุดของการผลิตอาหารก็คือปุ๋ยนั่นเองฮอร์มุสไม่ใช่แค่ช่องแคบแต่เป็นสวิตช์ที่เปิดปิดระบบอาหารของโลกปุ๋ยก็คือตัวละครลับที่กำหนดราคาของกินทั้งโลกนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ปุ๋ยไนโตรเจนยูเรียแอมโมเนียกัมมันถันส่วนใหญ่ผลิตจากพลังงานฟอสซิลและตะวันออกกลางคือผู้ผลิตรายใหญ่ของวัตถุเหล่านี้เรือปุ๋ยจำนวนมากต้องผ่านฮอร์มุสย้อนกลับไปปี 2022 ตอนนั้นราคาปุ๋ยยูเรียพุ่งขึ้นกว่า 70% แต่ผลกระทบของมันยังคงสะสมมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้ระบบอาหารโลกในปี 2026 ยังคงเปราะบางเหมือนเดิมและเมื่อปุ๋ยแพงขึ้นผลผลิตอาหารทั้งโลกก็ลดลงทันทีและราคาของกินก็พุ่งขึ้นแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะเมื่อฮอร์มุสสะดุดโลกทั้งใบสะเทือนผลกระทบแบบโดมิโนเหมือนท่อประปาหลักของโลกถูกบีบไว้น้ำทั้งระบบก็ไหลช้าลงทันทีเมื่อเรือเดินทางไม่ได้ค่าขนส่งก็จะพุ่งสูงขึ้นเมื่อพลังงานแพงขึ้นต้นทุนปุ๋ยก็จะยิ่งสูงขึ้นเมื่อปุ๋ยแพงขึ้นผลผลิตก็จะลดลงเมื่อผลผลิตลดลง
ราคาวัตถุดิบอาหารก็จะพุ่งสูงขึ้นและเมื่อราคาวัตถุดิบพุ่งสูงขึ้นอาหารเช้าของเราก็จะแพงมากขึ้นด้วยค่ะนี่คือห่วงโซ่ที่เริ่มจากทะเลทรายแต่จบลงที่จานอาหารของคุณค่ะแล้วมันส่งผลกระทบต่ออาหารเช้าของคุณยังไงขนมปังข้าวสาลีต้องใช้ปุ๋ยกว่าจะเป็นขนมปัง1แผ่นข้าวสาลีต้องถูกปลูกในไร่ที่ต้องใช้ปุ๋ยจำนวนมากเพราะถ้าปุ๋ยแพงขึ้นผลผลิตข้าวสาลีก็จะลดลงทันทีและราคาขนมปังก็จะขยับตามไปด้วยค่ะไข่อาหารไก่ต้องใช้ข้าวโพดและถั่วเหลืองซึ่งต้องใช้ปุ๋ยเช่นกันไข่1ฟองไม่ได้มาจากไก่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องอาศัยอาหารไก่ที่ทำจากข้าวโพดและถั่วเหลืองซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องใช้ปุ๋ยจำนวนมากดังนั้นถ้าปุ๋ยแพงขึ้นต้นทุนอาหารไก่ก็สูงขึ้นและราคาของไข่ก็หนีไม่พ้นที่จะขึ้นตามค่ะนมวัวต้องกินอาหารสัตว์ที่ใช้ปุ๋ยนม1แก้วเกิดจากวัวที่ต้องกินอาหารสัตว์ทุกวันและอาหารสัตว์เหล่านั้นก็ผลิตจากพืชที่ต้องใช้ปุ๋ยเหมือนกันพอปุ๋ยแพงต้นทุนการเลี้ยงวัวก็สูงขึ้นและราคานมก็ขยับตามเป็นลูกโซ่ค่ะกาแฟขนส่งไกลต้องใช้น้ำมันเมล็ดกาแฟส่วนใหญ่ต้องเดินทางไกลจากอีกซีกโลกการขนส่งทั้งหมดนี้ต้องใช้น้ำมันดังนั้นเมื่อเส้นทางเดินเรือสะดุดหรือราคาน้ำมันพุ่งขึ้นกาแฟแก้วโปรดของเราก็แพงขึ้นทันทีค่ะซีเรียลใช้ธัญพืชหลากชนิดที่ต้องใช้ปุ๋ยซีเรียล1กล่องไม่ได้มีแค่ธัญพืชชนิดเดียวแต่มีทั้งข้าวสาลีข้าวโพดข้าวโอ๊ตซึ่งล้วนต้องใช้ปุ๋ยในการปลูกพอปุ๋ยแพงขึ้นต้นทุนการผลิตซีเรียลก็สูงขึ้นทั้งระบบเลยค่ะอาหารเช้าของคุณคือภาพสะท้อนของระบบอาหารโลกและระบบนั้นกำลังสั่นคลอนเพราะฮอร์มูสภาพใหญ่ของโลกที่เชื่อมกันด้วยเส้นบางๆที่เราไม่เคยเห็นเรามักคิดว่าโลกเชื่อมกันด้วยอินเทอร์เน็ตแต่จริงๆแล้วโลกเชื่อมกันด้วยเส้นทางเดินเรือที่เงียบงันและเส้นทางเหล่านี้กำลังกลายเป็นจุดเปราะบางที่สุดของศตวรรษนี้เส้นทางที่เราไม่เคยเห็นแต่กำหนดราคาขนมปังในมือเราและฮอร์มูสคือหนึ่งในเส้นทางที่สำคัญที่สุดของศตวรรษนี้ค่ะอาหารเช้าของเราไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะมันคือผลลัพธ์ของระบบโลกที่ซับซ้อนเปราะบางและเชื่อมกันอย่างลึกซึ้งทีเดียวค่ะและบางครั้งราคาขนมปัง1แผ่นก็ถูกกำหนดโดยคลื่นลมในทะเลที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนฮอร์มูสอาจเป็นเพียงจุดเล็กๆบนแผนที่แต่วันนี้มันกำลังเขย่าโลกรวมถึงโต๊ะอาหารเช้าของคุณด้วยค่ะสิ่งที่เราทำได้คือเข้าใจโลกให้มากขึ้นเพราะยิ่งเราเห็นภาพใหญ่เราก็จะยิ่งรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นค่ะและบางทีการเริ่มต้นวันด้วยความเข้าใจใหม่เพียงเล็กน้อยก็อาจเป็นพลังที่ทำให้เรายืนหยัดได้อย่างมั่นคงขึ้นในโลกที่เปลี่ยนเร็วกว่าเดิมทุกวันค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ